4 วันผ่านไปในการปฏิบัติในการกระทำความเพียรเนี่ยต้องทำกันอยู่ตลอดไปเมื่อเรายังไม่เข้าถึงความจริงยังไม่เห็นตามความเป็นจริงยังไม่เข้าถึงมรรคผลนิพพานก็ต้องทำความเพียรกันอยู่ตลอดไปความเพียรประการเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าถึงพระนิพพานถ้ามีการปรารภความเพียรกระทำความเพียรเราก็มีโอกาสเข้าถึงธรรมมีโอกาสเห็นธรรมเข้าถึงธรรมเห็นธรรมคืออริยสัจธรรมการเข้าถึงธรรมการเห็นธรรมก็คือเห็นธรรมดาความเป็นธรรมดาในการเข้าถึงความเป็นธรรมดานั้นเนี่ยก็คือเห็นการเกิดขึ้นเห็นการดับไปท่านใช้คำว่ายังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดล้วนดับไปเป็นธรรมดา ในการเข้าถึงก็คือเข้าถึงความเป็นธรรมดาคราวนี้มาพูดถึงอริยสัจธรรมก็คือเข้าไปเห็นอริยสัจธรรมนั้นเป็นธรรมดาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยก็คือมาเจริญสติมาอบรมจิตของตัวเราให้เกิดการรอบรู้เกิดปัญญาแล้วก็อารมณ์ของวิปัสสนาหรืออารมณ์ของสติปัฏฐานทั้ง4ประการท่านให้เราเข้าไปใส่ใจถ้าพูดถึงอริยสัจธรรมอารมณ์ของวิปัสสนาก็คืออริยสัจธรรมหรือสติปัฏฐานก็คืออริยสัจธรรมในอริยสัจธรรมมีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคที่เราต้องการเข้าถึงอริยสัจ2 ข้อก่อน2 ข้อก็คือทุกขอริยสัจกับสมุทัยอริยสัจเรานำเอาทุกข์กับสมุทัย2 ประการเนี่ยเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา
แล้วก็เรียกว่ารูปธรรมนามธรรมรูปธรรมนามธรรมก็คือทุกขอริยสัจกับสมุทัยอริยสัจหรือเราเอาสติปัฏฐานสี่ประการกายเวทนาจิตธรรมมาเป็นอารมณ์สติปัฏฐานทั้งสี่ก็คือทุกขอริยสัจกับสมุทัยอริยสัจส่วนนิโรธกับมรรคเนี่ยเป็นโลกุตตรธรรมโลกุตตรธรรมเนี่ยท่านไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาอารมณ์ของวิปัสสนาหรืออารมณ์ของสติปัฏฐานนั้นมีเพียงทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะสองประการเท่านั้นทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะได้แก่รูปธรรมทั้งหมดนามธรรมบางส่วนนามธรรมไม่แสดงทั้งหมดยกเว้นนามธรรมที่เป็นโลกุตตรธรรมเราไม่เอามาเป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาส่วนนามธรรมที่เหลือจากโลกุตตรธรรมนำเอามาเป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานนำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐานพูดถึงทุกขสัจจะนั่นคืออะไรก็คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรานั่นคืออะไรร่างกายแล้วก็เวทนาจิตธรรมสี่ประการเป็นทุกขสัจจะส่วนตัวธรรมเป็นทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะร่างกายเป็นทุกขสัจจะล้วนๆเวทนาเป็นทุกขสัจจะล้วนๆจิตก็เป็นทุกขสัจจะล้วนๆธรรมเป็นทั้งทุกข์และสมุทัยร่างกายที่ยาวหนึ่งวาหนาหนึ่งคืบกว้างหนึ่งศอกเป็นส่วนของรูปธรรมเป็นทุกขสัจจะล้วนๆเวทนาที่เป็นโลกียะเป็นทุกขสัจจะล้วนๆเวทนาที่เป็นโลกุตระไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเวทนาเนี่ยเป็นได้ทั้งโลกีแล้วก็โลกุตเป็นโลกีอย่างไรเมื่อเวทนาเกิดพร้อมกับจิตที่เป็นส่วนของโลกีก็จัดเป็นโลกียธรรมถ้าเวทนาเกิดพร้อมกับโลกุตตรจิตเวทนานั้นก็เป็นโลกุตตรธรรมนำเอาเวทนาที่เกิดพร้อมกับจิตที่เป็นโลกีเอามาเป็นทุกขสัจจะทั้งหมดจิตก็เหมือนกันเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนจิตที่เป็นโลกียะกับเป็นโลกุตระที่เป็นโลกียะจัดเป็นทุกขสัจจะล้วนๆที่เป็นโลกุตระไม่นำเอามาแสดงเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา โล
กุตรจิตเนี่ยไม่จัดอยู่ในสัจจะทั้งสี่ประการไม่จัดเป็นทุกขสัจจะไม่จัดเป็นสมุทัยสัจจะไม่จัดเป็นนิโรธสัจจะไม่จัดเป็นมรรคสัจจะในส่วนของจิตที่เป็นสัจจะเป็นได้แต่เฉพาะจิตที่เป็นโลกีเป็นทุกขสัจจะอย่างเดียวในส่วนของจิตนะรูปร่างกายเป็นทุกข์เวทนาเป็นทุกข์จิตเป็นทุกข์ธรรมคือสิ่งที่เกิดพร้อมกันกับจิตยกเว้นตัณหาตัวเดียวตัณหาที่ยกเว้นตัณหาเป็นตัวสมุทัยเป็นสมุทัยสัจจะที่เหลือนอกนั้นทั้งหมดเป็นทุกขสัจจะงั้นพูดถึงสัจจะที่ผู้ปฏิบัติต้องเข้าไปเกี่ยวข้องจนประจักษ์แจ้งก็คือทุกขสัจจะกับสมุทัยสัจจะนิโรธสัจจะไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานิโรธได้แก่พระนิพพานนะแล้วก็มรรคสัจจะก็ไม่นำเอามาเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาในการเจริญสติปัฏฐานจึงเน้นรูปร่างกายของตัวเราทั้งหมดแล้วก็ความรู้สึกที่เป็นส่วนโลกียะทั้งหมดเอามาเป็นนามขันธ์ได้สี่ขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์นี่คืออารมณ์ที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะเข้าไปใส่ใจเข้าไประลึกเข้าไปกระทำความรู้สึกเราต้องการที่จะทันตัวสภาวธรรมที่เกิดขึ้นแก่ตัวเราเนี่ยเราต้องการใส่ใจให้ทันจึงต้องมากระทำความเพียรในการกระทำความเพียรของเราก็เพียรให้สติเกิดเพียรให้สัมปชัญญะเกิดก็คือเพียรละลึกเพียรรู้สึกเนี่ยเพียรใส่ใจเพียรเอาใจใส่อยู่เนืองๆอยู่ตลอดเวลาเราต้องการที่จะกระทำมรรคให้เกิดขึ้นนะมรรคก็คือองค์แห่งมรรคนะองค์แห่งมรรคที่เป็นตัวมรรคสัจจะองค์มรรคแปดนะองค์มรรคแปดเวลาจะจัดเป็นมรรคสัจจะเนี่ยจัดได้บางส่วนไม่ได้จัดได้ทั้งหมดองค์มรรคแปดที่เกิดกับโลกียจิตไม่เป็นมรรคสัจจะองค์มรรคแปดที่เกิดกับผลจิตก็ไม่เป็นมรรคสัจจะจะเป็นมรรคสัจจะเป็นได้ในมรรคจิตถ้าองค์มรรคแปดเกิดกับมรรคจิตเราเรียกว่ามรรคสัจจะแต่ถ้าองค์มรรคแปดเกิดกับโลกียจิตก็ไม่เป็นมรรคสัจจะแต่ก็ยังเรียกว่าองค์มรรคนะองค์มรรคมีอะไรบ้างสัมมาทิฏฐิ
สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติแล้วก็สัมมาสมาธินี่คือมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดเราต้องการที่จะกระทำให้เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ในการเข้าไปเห็นธรรมต้องเห็นด้วยมรรคนะคือเห็นด้วยปัญญาในมรรคปัญญาในมรรคก็คือปัญญาในมรรคจิตนะปัญญาที่เกิดขึ้นกับมรรคจิตเขาเรียกว่าปัญญาในมรรคการเจริญสติก็เพื่อต้องการที่จะกระทำให้ปัญญาเกิดรอบรู้เกิดรู้เท่าทันเกิดเราจึงต้องเจริญมรรคนะเจริญมรรคก็คือกระทำให้อริยมรรคเกิดอริยมรรคจะเกิดดังที่ได้กล่าวไปบ้างแล้วว่าเกิดจากการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ประการก็คือเข้าไปใส่ใจกายเวทนาจิตธรรมกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดทั้งรูปธรรมและนามธรรมเราเข้าไปใส่ใจหมดเข้าไประลึกเข้าไปกระทำความรู้สึกให้รู้ทั้งหมดนะก็จะทำให้มรรคเกิดนะเมื่อมรรคเกิดผลก็จะเกิดขึ้นตามมาเป็นมรรคคือองค์มรรคนะที่เกิดกับมรรคจิตแล้วก็ถ้าเกิดกับผลจิตก็เป็นตัวเสวยผลนะจากมรรคจากการทำมรรคให้เกิดแนวทางการเข้าถึงเนี่ยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปทานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดจากนั้นก็คือมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดเนี่ยท่านแสดงไว้หมวดสุดท้ายแล้วก็สติปัฏฐานสี่ท่านแสดงในหมวดแรกนะสติปัฏฐานทั้งสี่เมื่อบุคคลเจริญให้มากก็ทำให้มากนะก็จะทำให้จิตเข้าถึงนะจิตเข้าไปเห็นความเป็นจริงเห็นธรรมจะต้องกระทำสติปัฏฐานให้เกิดขึ้นนะเมื่อสติปัฏฐานเกิดมรรคก็เกิดนะเมื่อมรรคเกิดผลก็เกิดนั้นต้องปรารภความเพียรด้วยการเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ขณะเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่อยู่เรียกว่าเจริญมรรคเป็นการกระทำมรรคให้เกิดแล้วก็มรรคก็จะมีโอกาสเกิดมีปัญหาอยู่หลายฉบับวันนี้การให้ดูหัวใจเป็นการปฏิบัติแบบสมถะหรือวิปัสสนาดูหัวใจเนี่ยเราเพียงแต่ใส่ใจตรงบริเวณหัวใจนะไม่ใช่เจาะจงไปมองหัวใจแต่มองบริเวณเนี้ยบริเวณที่ตั้งของหัวใจตรงเนี้ยมองทำไมมองเพื่อให้
ได้มาซึ่งสิ่งสองสิ่งที่หนึ่งก็คือเรากระทำให้จิตอยู่ภายในรับรู้ดูตัวเองเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือจิตรับรู้ดูภายในจิตไม่ส่งออกไปข้างนอกจิตจะอยู่กับตัวเมื่อจิตอยู่กับตัวสังเกตตรงบริเวณหัวใจเนี่ยสติของเราไวดีแล้วเจริญสติเดินจงกรมมา4 วันเนี่ยสติว่องไวขึ้นเมื่อสติว่องไวเราสังเกตตรงบริเวณหัวใจมันจะไปรับรู้กายได้ทั้งหมดร่างกายทั้งหมดยาว1 วาหนา1 คืบกว้าง1 ศอกพอใส่ใจตรงบริเวณหัวใจเราก็จะไปเห็นภายในของร่างกายรับรู้กายใจอยู่กับกายพอใจอยู่กับกายใจก็เริ่มสงบใจก็เริ่มนิ่งนะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งการใส่ใจตรงบริเวณหัวใจเนี่ยจะทำให้เราเห็นใจตัวเองเห็นใจคิดใจเกิดเพราะอาศัยหัวใจเกิดเราใส่ใจตรงบริเวณหัวใจเราก็จะทันความคิดทันจิตเป้าหมายของเราก็คือทันจิตทันความคิดนะจิตของคนเราเกิดได้6 ทางเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจรู้สึกทางตารู้รูปรู้สึกทางหูรู้เสียงรู้สึกทางจมูกรู้กลิ่นรู้สึกทางลิ้นรู้รสรู้สึกทางร่างกายรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงรู้สึกทางใจรู้ได้ทุกเรื่องนะที่ถามว่าการดูหัวใจเป็นแบบสมถะหรือวิปัสสนาเราใส่ใจตรงบริเวณหัวใจเนี่ยเพื่อให้ใจรับรู้ดูภายในก็จะไปเห็นการก้าวการเคลื่อนไปเห็นสภาวธรรมจากการก้าวการเคลื่อนนะถ้ามองดูสภาวธรรมตรงนี้ก็จะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาหรือใส่ใจตรงบริเวณหัวใจแล้วก็รู้ทันนะรู้ทันอาการของกายรู้ทันใจคิดเนี่ยเมื่อรู้ทันกายรู้ทันใจคิดเราใส่ใจมองดูหรือเปล่าถ้าใส่ใจมองดูก็จะไปเห็นความเป็นจริงคือการเกิดดับถ้าเห็นความเป็นจริงเห็นการเกิดการดับก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาก็สังเกตตรงหัวใจเนี่ยเพื่อเห็นใจนะเพื่อรู้ทันใจคิดเนี่ยเมื่อเราต้องการจะเห็นใจใส่ใจอย่างนี้อยู่การใส่ใจลักษณะนี้เป็นการเจริญวิปัสสนาก็จะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาก็เป็นอารมณ์ของสมถะได้ไหมนะมองหัวใจถ้ามองแบบเพ่งให้จิตนิ่งที่บริเวณหัวใจก็เป็นสมถะมองหัวใจแล้วเห็นจิตคิดไปเรื่อยๆเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาจะแยกแยะสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยเรามีวิธีแยกถ้ารู้ทันความรู้สึกก็จะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา
รู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอารมณ์เดียวจะเป็นอารมณ์ของสมถะแต่ถ้ารู้ความรู้สึกทุกๆความรู้สึกรู้สิ่งที่มาปรากฏแก่ความรู้สึกนั้นคือการเจริญวิปัสสนาสมถะกับวิปัสสนาดูตรงนี้ถ้าจิตรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอารมณ์เดียวเป็นเรื่องของสมถะถ้าจิตรับรู้เห็นความรู้สึกทุกๆความรู้สึกนั้นคืออารมณ์ของวิปัสสนาความคิดที่เข้ามาแทรกระหว่างการเดินจงกรมจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่เป็นความรู้สึกที่เกิดจากผัสสะผัสสะทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางกายเห็นการกระทบนะเห็นการกระทบเนี่ยเขาเรียกว่าผัสสะนะบอกว่ารู้สึกที่เกิดจากผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายเป็นต้นทำให้รู้สึกพอใจไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญเมื่อข้าพเจ้ามาใส่ใจกับความรู้สึกนี้แต่ดูเหมือนจะไม่ทันคล้ายกับอกุศลเกิดขึ้นแล้วแต่รู้ช้าไปจริงๆไม่ใช่ว่ามันไม่เกิดมันมีแต่เราไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้จักมันนะก็ไอ้ความรู้สึกที่แทรกขึ้นมาเนี่ยที่มันเกิดผุดขึ้นมาเนี่ยนะรู้สึกพอใจก็เกิดทางใจรู้สึกไม่พอใจก็เกิดทางใจรู้สึกหงุดหงิดก็เกิดทางใจรู้สึกรำคาญก็เกิดทางใจเนี่ยสภาวธรรมที่เกิดขึ้นทางใจรู้สึกพอใจไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่านนี่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาถ้าใส่ใจทันนะวิปัสสนาปัญญาก็จะเกิดบอกว่าเมื่อมีความพอใจไม่พอใจหงุดหงิดรำคาญบ้างก็หันมาใส่ใจความรู้สึกนี้แต่ดูเหมือนจะไม่ทันคล้ายๆกับอกุศลเกิดขึ้นแล้วแต่รู้ช้าไปทำอย่างไรตรงนี้ทำอย่างไรอ่ะก็มองนะถ้ามันเป็นอกุศลเกิดก็มองอกุศลนะถ้ามันเป็นกุศลเกิดก็มองตัวกุศลแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าไม่สามารถจับได้ว่าความรู้สึกดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใดและหายไปเมื่อใดก็ต้องใส่ใจมองดูนะมองแล้วเดี๋ยวเราก็เห็นที่เกิดที่ดับมีความรู้สึกเกิดขึ้นให้ใส่ใจดูนะตามดูตามรู้ในมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิเป็นสมาธิในระดับสูงแต่ในการปฏิบัติวิปัสสนาท่านให้ใช้เพียงคณิกะสมาธิเท่านั้นจึงขอเรียนถามว่าผู้ปฏิบัติควรจะฝึกสมาธิให้ได้ในระดับสูงจำเป็นหรือไม่ก็ไอ้ความสมาธิระดับสูงเนี่ยนะก็คือฌานสมาบัตินั่นเองที่บอกว่าสมาธิระดับสูงเนี่ยระดับสูงก็คือตัวฌานสมาบัติเราเจริญวิปัสสนาเนี่ยเราไม่ได้เน้นเอาฌานไม่ได้เน้นให้ฌานเกิด
แล้วก็การบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยบรรลุด้วยปัญญาคือตัววิปัสสนาปัญญาที่เราเข้าไปเห็นด้วยวิปัสสนาปัญญานะวิปัสสนาปัญญาเกิดไม่ได้มีฌานเกิดแล้วสมาธิที่ไม่ใช่ระดับฌานก็เป็นสมาธิธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ว่าต้องสมาธิระดับฌานจึงจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ไม่ใช่เป็นแบบนั้นสมาธิที่ใช้เป็นสมาธิเล็กน้อยเท่านั้นเองแล้วก็เวลาอริยมรรคเกิดเนี่ยอริยมรรคก็เกิดขึ้นกับจิตที่ไม่มีฌานนะเพราะว่าบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาล้วนๆเนี่ยไม่มีฌานนะถ้าพูดว่าฌานเป็นสมาธิระดับสูงเนี่ยสมาธิตัวนี้ถ้าพูดถึงฌานจิตก็ยังไม่ใช่วิถีทางในการเข้าถึงความหลุดพ้นแต่วิธีทางในการเข้าถึงความหลุดพ้นเราใช้แค่ขณิกะสมาธิธรรมดานี่เองแล้วก็พออริยมรรคเกิดเนี่ยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิบุคคลที่บรรลุมรรคผลมีสัมมาสมาธิในองค์มรรคที่ยังไม่ได้ฌานสมาบัติก็มีเมื่อยังไม่ได้ฌานสมาบัติจะเอาสมาธิระดับฌานเป็นสมาธิเบื้องสูงเอามาเป็นสัมมาสมาธิก็ไม่ใช่นะงั้นสมาธิไม่ต้องระดับสูงก็เป็นสัมมาสมาธินะสมาธิที่เกิดขึ้นพร้อมองค์มรรคแปดนะแล้วก็สมาธิที่ทำให้เกิดวิปัสสนาเนี่ยสมาธิตัวนั้นนั่นแหละเป็นสมาธิที่จะเป็นสัมมาสมาธินะก็ไม่ใช่สมาธิเบื้องสูงอะไรอ่ะนะ จึงขอเรียนถามว่าผู้ปฏิบัติควรจะฝึกสมาธิให้ได้ระดับสูงจำเป็นหรือไม่ก็จะเอาสูงระดับไหนนะสูงเนี่ยจะเอาสูงระดับไหนแล้วก็สมาธิที่จะทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานเอาแค่สมาธิที่ทำให้วิปัสสนาเกิดเท่านั้นเองเพราะว่าเวลาบรรลุได้ด้วยปัญญาไม่ใช่บรรลุได้ด้วยสมาธินะงั้นสมาธิก็เอาขั้นระดับของสมาธิต้นๆคณิกะสมาธิเนี่ยผู้เจริญวิปัสสนาใช้แค่คณิกะสมาธิไม่เลยไปถึงอุปจาระไม่เลยไปถึงอัปปนาถ้าเลยไปถึงอุปจาระเนี่ยจะไม่พิจารณาการเกิดดับถ้าเลยไปถึงฌานจิตก็ไม่พิจารณาการเกิดดับนะก็เราต้องการอะไรอ่ะต้องการฌานหรือต้องการเข้าถึงมรรคผลนิพพานถ้าต้องการได้ฌานก็ต้องฝึกสมาธิที่ว่าสมาธิระดับสูงตามที่ผู้เขียนเข้าใจนั่นแหละแต่ถ้าจะเจริญวิปัสสนาก็ไม่ต้องเอาสมาธิระดับนี้นะเอาขั้นคณิกะสมาธิก็เจริญวิปัสสนาได้แล้วธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานขอคำอธิบายให้ชัด
ค่ะและคำว่าธรรมารมณ์เกี่ยวข้องกับธรรมานุปัสสนาไหม ถ้าพูดถึงอารมณ์เนี่ยท่านแสดงอารมณ์หกนะอารมณ์หกอารมณ์ที่เป็นอารมณ์ของจิตมีหกอย่างมีรูปารมณ์อารมณ์ที่ปรากฏให้ใจได้รับรู้อารมณ์นั้นทางตาสัทธารมณ์เป็นอารมณ์ที่ทำให้ใจรับรู้อารมณ์นั้นทางหูคันธารมณ์เป็นอารมณ์ที่ให้ใจเข้าไปรับรู้ทางจมูกรสารมณ์เป็นอารมณ์ที่ให้ใจเข้าไปรับรู้ทางลิ้นนะแล้วก็โผฏฐัพพารมณ์เป็นอารมณ์ที่ให้ใจเข้าไปรับรู้ทางร่างกายแล้วก็ที่เหลือคือธรรมารมณ์อารมณ์ห้าประการเขาเรียกว่าปัญจารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรูปารมณ์ก็เอารูปที่มากระทบตาสัทธารมณ์เอาเสียงที่มากระทบหูคันธารมณ์เอากลิ่นที่มากระทบจมูกรสารมณ์เอารสที่มากระทบลิ้นโผฏฐัพพารมณ์เอาเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงที่มากระทบร่างกายนี่คืออารมณ์ทั้งหกยกเว้นอารมณ์ห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเอาออกไปหมดที่เหลือทั้งหมดเป็นตัวธรรมารมณ์นะที่ไม่ใช่รูปไม่ใช่เสียงไม่ใช่กลิ่นไม่ใช่รสไม่ใช่โผฏฐัพพารมณ์ที่เหลือเป็นธรรมารมณ์หมดนะแล้วก็ธรรมารมณ์กับธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเราพูดกันคนละเรื่องนะธรรมารมณ์ธรรมานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเนี่ยเราเจริญสติในหมวดธรรมานุปัสสนาคราวนี้จะเอามาสงเคราะห์กันนะว่าธรรมานุปัสสนาเอามาเป็นอารมณ์ได้กี่อารมณ์ตัวธรรมานุปัสสนาเนี่ยธรรมานุปัสสนารูปที่กระทบตาแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นเนี่ยตัวนี้จัดเป็นธรรมานุปัสสนาแหละเสียงที่มากระทบหูแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นเนี่ยก็จัดเป็นตัวธรรมานุปัสสนาทำไมจึงเป็นธรรมานุปัสสนาเพราะทำให้ผัสสะเกิดขึ้นสำเร็จรู้สึกกระทบทางตารู้สึกกระทบทางหูรู้สึกกระทบทางจมูกรู้สึกกระทบทางลิ้นรู้สึกกระทบทางร่างกายรู้สึกกระทบทางใจอันนั้นคือตัวธรรมานุปัสสนาแล้วก็ผัสสะถ้าจะแสดงเป็นอารมณ์หกก็เป็นธรรมารมณ์นะมาเป็นธรรมารมณ์เนี่ยกายเวทนาจิตเอาเวทนากับจิตเนี่ยเวทนากับจิตเนี่ยเป็นตัวธรรมารมณ์เวทนาเป็นตัวธรรมารมณ์แต่เป็นตัวเวทนานุปัสสนาจิตเป็นตัวธรรมารมณ์แต่เป็นจิตตานุปัสสนาธรรมเป็นธรรมารมณ์ได้ด้วยเป็นธรรมานุปัสสนาได้ด้วยก็
ต้องการความชัดเจนต้องไปดูอารมณ์6นะอารมณ์6ท่านแสดงไว้ในปรมัตถธรรมนะในปรมัตถธรรมในปริเฉดที่3ท่านแสดงไว้ถ้าใครศึกษาปรมัตถธรรมนะเป็นโรคเครียดคุกคามตลอดต้องฝึกใส่ใจวางใจอย่างไรก็เอาตัวเครียดตัวนี้เอามาดูนะเครียดเนี่ยมันเป็นความรู้สึกนะตัวเครียดเนี่ยเป็นความรู้สึกเครียดใครรู้สึกก็คือเราเนี่ยเรารู้สึกเครียดแล้วก็ความรู้สึกเครียดนะมีจริงมันเกิดแก่เราจริงตัวความรู้สึกนั้นเนี่ยตัวความรู้สึกเครียดตัวนี้คือตัวธรรมารมณ์ตัวธรรมานุปัสสนาเราเข้าไปใส่ใจความรู้สึกเครียดเนี่ยเราได้ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานต้องไปใส่ใจความรู้สึกเครียดให้ทันนะถ้าทันความรู้สึกเครียดอาการเครียดมันจะลดลงเบาบางลงแล้วก็ต่อไปก็จะไม่เครียดแล้วนะพอเราใส่ใจทันมันก็จะไม่เครียดคราวนี้ที่เราเครียดเนี่ยเรามัวแต่ไปอยู่กับเรื่องที่ทำให้ใจเครียดกับสิ่งที่ทำให้ใจเครียดมันมีสิ่งที่ทำให้ใจของเราเครียดมันมีเรื่องทำให้ใจของเราเครียดแล้วเอาใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องอยู่กับสิ่งนั้นมันเลยเครียดไม่หยุดแต่เวลาเครียดเคล็ดลับก็คือมองใจเครียดพอมองใจเครียดมันจะไม่มองเรื่องที่ทำให้เครียดพอไม่มองเรื่องที่ทำให้เครียดมันก็เลยไม่เครียดเนี่ยมองใจเครียดทันเครียดนั้นหายมองใจเครียดทันเครียดนั้นจะไม่มากวนใจเราก็ต้องกระทำความเพียรเนี่ยกระทำความเพียรคราวนี้เราพร้อมที่จะเพียรหรือเปล่าผู้ที่เครียดเนี่ยบางทีจิตมันก็ไม่เอาด้วยนะมันไม่ต้องการมันไม่ต้องการมันไม่ต้องการใส่ใจมันก็เลยไม่เอาเนี่ยถ้ามันใส่ใจดูความรู้สึกนี้บ่อยๆแล้วมันจะหายมันจะหมดไปดูใจเครียดทันเครียดนั้นมันจะหมดไปเครียดนั้นจะไม่เกิดขึ้นแก่ตัวเราถ้าเราดูทันก็ปัญหาทุกปัญหานะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีวิธีแก้ปัญหาจริงๆวิธีแก้ปัญหาเนี่ยแก้อย่างเดียวเหมือนกันหมดเวลาปฏิบัติแล้วมันเกิดปัญหาเอาใจที่กำลังเกิดปัญหามามองดูมันจะแก้ปัญหาใจตัวนั้นได้เวลามีปัญหามันมีที่ใจนะอย่างเครียดเนี่ยมันมาเป็นปัญหาไงก็เอาใจเครียดที่เป็นตัวปัญหาเนี่ยมามองดูพอมองดูใจเครียดมันก็จะไม่อยู่กับตัวเราไอ้ที่เราเครียดเนี่ยเพราะมันมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้เครียดมีสิ่งให้เครียดใจไปจมอยู่กับเรื่องที่เราเครียดไปจมอยู่กับสิ่งที่เราเครียดมันเลยเครียดพอเอาใจมามองดูความรู้สึกเครียดมันก็เลยถูกพรากใจออกจากความเครียดมันก็เลยไม่เครียดเนี่ยดูใจเครียดแล้วมันไม่เครียด
ถ้าหงุดหงิดดูใจที่หงุดหงิดมันก็จะหายหงุดหงิดถ้ารำคาญดูใจที่กำลังรำคาญมันก็จะหายรำคาญถ้าฟุ้งซ่านดูใจที่กำลังฟุ้งซ่านมันก็จะไม่ฟุ้งซ่านนะเอาใจที่กำลังมีปัญหาในขณะนั้นๆมาใส่ใจมองดูแล้วปัญหาใจของเราก็จะหมดไปจะไม่มีปัญหาทางใจนี่คือการกระทำความเพียรเราทำความเพียรแล้วเราจะเข้าถึงตรงนี้พอเข้าถึงตรงนี้เราก็จะมีโอกาสเห็นความเป็นจริงแล้วก็รู้เท่าทันพอเห็นความเป็นจริงรู้เท่าทันทำให้ทุกข์ทางใจของเราลดน้อยลงเบาบางลงแล้วก็ทำให้จิตไม่หวั่นไหวทำให้จิตของเราเนี่ยมั่นคงก็ต้องกระทำความเพียรกันต่อจนเราสามารถแก้ปัญหาใจของตัวเราได้ทุกทางใจก็หมดไปวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะสุดท้ายนี้ขออำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระอริยสงฆ์เจ้าคุณของทานศีลภาวนาที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกระทำมาจงมารวมกันเป็นเดชเป็นตบะเป็นพลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้ทุกท่านมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมรู้แจ้งแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกันทุกท่านเถิด